รรยากาศของหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะนี่คือบ้านห้องแซงเขาเอิ้นเนาะบ้านกระพะเอิ้นว่าบ้านกระพะเนาะคือบรรยากาศของหมู่บ้านจะเป็นงัวเนาะโอ้งัวมันหากินชาวบ้านเขาเลี้ยงงัวแบบนี้เนี่ยพี่น้องงัวเขาเจ้าหลายอันนี้คือจานดาวเทียมเนาะจานดาวเทียมนั่นสามารถรองรับได้คือเขาเบิ่งส่วนละครไทยเนาะเป็นแบบช่องไทย2 วันบ28บหั่นนะเขาเบิ่งเบิดนะทุกๆซองที่อยู่ประเทศไทยเนาะที่รับอากาศจากประเทศไทยเนาะพี่น้อง FC เนาะคือบรรยากาศของบ้านรถจักรนี่ก็มาแต่ประเทศไทยเฮารถจักรนี่คือบ่รถจักรนี่แต่ว่ารถจักรมันเว็บไอเนาะที่วัยรุ่นเรานิยมใส่เนาะพี่น้องเนาะคือบรรยากาศของคนท่านนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเฮือนชานบ้านช่องของกระเจ้าคือก็จะเป็นเฮือนสีห่างๆหน่อยหนึงนะโอ้เบิ่งเฮือนงามเนาะพี่น้องแถวนี้นะเฮือนจะเป็นเฮือนไม้เนาะแต่จะเป็นเฮือนก้อเนี่ยมันเขาเจ้าบอกว่าใส่ราคาใส่ใจสูงเนาะเขาจะบ่เฮ็ดเนาะแต่ว่าเฮือนไม้เนี่ยเขาจะเลื่อยเองเนาะไม้เนี่ยเพราะว่าบางคนก็เป็นสร้างเองสร้างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเองเนาะเลยใส่ใจบ่สูงก็สามารถเฮ็ดได้มีรถใหญ่เนาะพี่น้องรถฮุนไดเนาะแต่ฮุนไดหัวปลาดุกเป็นของเกาหลีพี่น้องเนาะ FC เนาะคือบรรยากาศของหมู่บ้านก็สิประมาณนี่แหละคืออยู่บ้านชนบทอันนี้คือเขาเจ้าได้ซีนเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเฮ็ดซีนหมูป่าเนาะเขาได้ซีนหมูป่าเฮ็ดเป็นพูดเนาะพูดหนึงประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละเนาะหรือว่า160 บาทประมาณนี้แหละเนาะซีนเฮ็ดเป็นพูดหรือว่าเฮ็ดเป็นพูดไผพูดมันนะผู้ใดอยากซื้อก็สามารถซื้อได้เขาเจ้าเอิ้นบัดบ้านเนาะเจ้าของหมู่พี่น้องเนาะซีนนี่คือบรรยากาศของบ้านสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะคือเขาเจ้าแม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแบบเฮ็ดสวนมันเนาะวัยรุ่นแถวบ้านนี่มันจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องคือบรรยากาศของเขาเจ้ามันเห็นบ่เวลาเขานั่นก็เอาเหล้ามาแกมเหล้ามาเฮ็ดกินซีนแล้วสิประมาณนี้พี่น้องเนาะเวลาเฮ็ดมาแล้วก็ต้องได้นั่งกินเหล้าซุ่มแซวกันนะพี่น้องเนาะคือมีให้หน้าอยู่ลุมพุ่นเข้าเนี่ยเขาจะบ่อึดข้าวเนาะแต่ว่าเขาจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยบางคนก็เนาะไปเฮ็ดบางคนก็อยู่จันทบุรีนะเฮาถามสัมภาษณ์เขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอยู่จันทบุรีมาอยู่กรุงเทพแน่อยู่แถวส่วนแล้วเขาเฮ็ดงานสวนนำมันก็จะเป็นน้ำสางผมเห็นเขาตักน้ำสางแล้วนะสิประมาณนั้นพี่น้องน้ำสางเขาจะน้ำกินก็อยู่ห่างเลยได้พี่น้องน้ำกินน้ำอาบเนาะกินโอ้น้ำสางเสือบานจะเป็นบานเฮือนของกระเจ้าเนาะคือกระเจ้าเลี้ยงงัวเนาะเป็นให้เฮือน2 บาน2ของกระเจ้างัวนี่งัวลายเลยพี่น้องเลยบรรยากาศของบ้านเนาะคือจะเป็นประมาณนี่แหละเนาะคือคนในบ้านก็สิประมาณนี้เขาเจ้าก็ซุ่มแซวเนาะพี่น้องเนาะ FC เนาะเขาเจ้าคนเข็นน้องเฮาแม่นบ่ได้เฮ็ดหยังในยามนี้เฮ็ดแบบจุ่มกันแล้วก็ล้มกันเบิดเวียกเบิดงานเลยซะที่เหลือมันก็ไปให้ไปสวนเนาะไปสิพา FC ได้เบิ่งบ้านเฮือนเขาเจ้าเห็นบ่จะเป็นหน่อไม้แห้งเนาะคือหน่อไม้แห้งนะพี่น้องเนาะเห็นบ่นี่คือหน่อไม้แห้งบ่แม่นหน่อไม้ดองเขาจะต้มให้เป็นธงเอาไว้กินไว้ยามแลงนะพี่น้องเนาะคือบรรยากาศของบ้านเฮือนของเขาเจ้าสิประมาณนั้นมาสิให้ FC ได้เบิ่งไปคือบรรยากาศของบ้านก็ประมาณนี้พี่น้องบ้านเฮือนของเขาเจ้าห่างๆกันเฮาบ่อยากเข้าไปถ่ายทางไหนเขาเปิดตู้มันดังโพดพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่เฮือนเฮือนเพิ่นแต่ว่าเฮือนนึงเห็นว่าน้อยๆนี่เขาเจาะไปอยู่ประมาณ4-5 คน6 คนหรือ7 คนบางเฮือนเป็น10เลยพี่น้องแล้วเขาอยู่ในไหนเนาะพี่น้องเห็นบ่ปุ๊เขาเจ้าก็จะบรรยากาศสิประมาณนี้เนาะเห็นบ่ปุ๊
มีการเลี้ยงงัวตัวเองแบบส่วนไรแต่ละเฮือนก็ต้องมีเล้าเขาเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องโอ้ขอกงัวนี่พี่น้องเลยเพิ่นมุ่งข้างในเนาะไปอันนี้คือเฮือนบ้านเฮือนของเขาเจ้าเนาะแต่ละเฮือนก็ต้องมีรถไถนาเพราะว่ายามเฮ็ดนาเนาะเขาก็ต้องเอารถไถนานั้นมาเฮ็ดนามาไถเนาะเพราะว่าถ้าขาดรถไถมันจะอยู่บ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าคืออาชีพหลักเนาะมีมองโอ้โหพี่น้องไปสิได้เบิ่งไปสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งทั่วไปฮอดพุ่นเนาะบรรยากาศของบ้านเรือนของกระเจ้าคือกระเจ้าจะเห็นให้บรรยากาศวิวดีเลยพี่น้องเลยมีการเลี้ยงงัวเพราะมันอยู่เดินบ้านเนาะอยู่เดินบ้านเรือนของกระเจ้าสุดยอดหลายพี่น้องเนาะคือเรือนของพี่น้องนะเรือนของกระเจ้าประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะบรรยากาศคือเลี้ยงงัวโอ้คักหลายสุดยอดหลายพี่น้องเนาะคือเห็นบ่เขาจะเลี้ยงงัวนั่นจะเป็นแต่ละเฮือนต้องมีเล้าเขาของไผ่ของมันเนาะเพราะว่าเขาหอนยามเขาแล้วก็ต้องมีเล้าเขาไว้ติดเฮือนเพราะว่าถ้าเอาไว้อยู่นอกมันเขาจะหลักเนาะคือแต่ว่าทางฝั่งไทยเขาอาจจะบ่มีแล้วเนาะบ้านทันแบบบ้านเขตชนบทนี่เนาะพี่น้องเนาะคือโอ้ยไปจะไปเบิ่งฮอดเฮือนที่ผมบอกเขาจอดรถจักรไว้เนาะพี่น้องเนาะ FC เนาะโอ้โหนี่จะเป็นเล้าเขาเนาะเห็นบ่เล้าเขาของเจ้าเขาเอิ้นว่าบ้านกระผะนะมันเนาะเฮือนหลังนี้ใหญ่เลยพี่น้องเลยแต่เขารีวิวให้ FC ได้เบิ่งในเฮือนหลังนี้เนาะใหญ่เลยมักใหญ่เลยเฮือนหลังนี้โอ้พี่น้องเฮือนแต่ว่าเขาว่าเจ้าของเฮือนเนี่ยบ่ได้อยู่เลยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยแล้วเจ้าของเฮือนเนาะพี่น้อง FC เนาะคลิปนี้บ่าวมาเลยก็จบซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือรถจักรของบ่าวมาเลยที่มาสัมผัสของงัวได้นี่นะเบิ่งของงัวบักใหญ่เลยโอ้ของงัวสุดยอดหลายเห็นบ่พวกบ้านเรือนของเขาเจ้าก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้องคอยมาได้พุ่นแล้วเมื่อกี้เขาเจ้าขายศีลหมูอยู่พุ่นเนาะศีลหมูป่าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ใหญ่นำบ้านนะประมาณ15หลังคาเรือนเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาสิไปอยู่พุ่นเขาเจ้าก็เปิดตู้มันดังโพดเนาะก็เลยบ่ไปจ้ะเมื่อกี้นี้เฮาอยากขึ้นไปสัมผัสน้องคุณยังอยู่เนาะเป็นชนเผ่าบลูได้เนาะบลูตรุยเขาเอิ้นเนาะชนเผ่าบลูตรุยเจ้าว่าเนาะพี่น้องเนาะ FC เนาะเฮาได้ยินเขาสอนเฮาว่ากินข้าวมาเจ้าว่าเนาะนี่คือเราเขาเนาะแต่เขาเนี่ยเขาเจ้าได้หลายเด้พี่น้องเอ้ยเป็น100พุ่นได้100ป้ายชอบ200ก็มีได้บางเฮือนเขาบ่อึดเขาเจ้าว่าบางคนนะถ้าผู้ใดบ่นำบ่ท่วมเนาะพี่น้องไลค์แชร์กดติดตามให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จบสำนี้เนาะ